สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FOREXMONDAY DAILY ครับ ประจำวันที่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ประจำวันที่ 10 ครับ กันยายน 2020 ครับ ตอนนี้ผมจะเซตเข้าสู่ในช่วงของคุณป้าลากาศก่อนละกัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอดูคุณป้าลากาศก่อน ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับ ใครที่อยากจะเหลาทุกทีที่มีเรื่องพร้อมการพิมพ์คำว่าเหลาครับ คุณป้าจะมีการแถลงครับในส่วนของประธานธนาคารกลางยุโรป ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับผมจะขอไปติดตามสัญญาณคุณป้าก่อนใครพร้อมพิมพ์พร้อมนะครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ขอแชร์เยอะๆหน่อยนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้จะแจกหนังสือเล่มดำนะครับผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามีท่านไหนบ้างที่ได้รับนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนมายังสัญญาณกำลังมาซึ่งเป็นการแถลงในส่วนของนะขอเก็บฝั่งนี้ก่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่ามีการแถลงอันนี้คือเสียงเพลงเสียงจากในฝั่งของสัญญาณจากการประชุมนะครับจะดูว่าตรงกันหรือยังมาเดี๋ยวผมแว็บเข้าไปดูในส่วนของโซนมาจากโอ้ไม่น่านี่มาก่อนมาหลังออกมาหลังนะครับแป๊บนึงผมกดรีเฟรชแป๊บตัวนี้ทิ้งก่อนเอาน่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับโอเคฉะนั้นเดี๋ยวผมเข้าสู่ช็อตนี้เลยนะครับฉะนั้นตอนที่รอนะครับก็ทักทายกันมาได้อย่าลืมใครเทรดสกุลเงินยูโรตอนนี้สกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวอ่อนค่าดูเหมือนว่าจะมีการผมใช้คำนี้นะดูเหมือนว่าจะมีการผมแอปก่อนดูเหมือนว่าในฝั่งของการเจรจาวันนี้พังอีกแล้วนะครับแล้วสังเกตดูตอนที่สกุลเงินปอนด์อ่อนค่าทองคำดีดตัวขึ้นนะครับใครเทรดจีพิมพ์จีมาครับล่วงหมดเลยเรียกว่ารูดครับวันนี้ทั้งวันไม่วิ่งพอถึงเวลามาวันนี้ครับณตอนนี้ครับสกุลเงินปอนด์อ่อนค่าจำได้ไหมที่ผมให้น้ำหนักผมยังคงให้น้ำหนักอะไรครับให้น้ำหนักในส่วนของสกุลเงินปอนด์ที่จะเจรจากันไม่ได้เรื่องนะครับหรือเรียกว่าพังฉะนั้นวันนี้ขอ1แชร์ครับวันนี้ขอแชร์เยอะๆหน่อยนะครับทุกท่านนะครับขอ1แชร์นะครับขอ1แชร์นะครับขอ1แชร์1แชร์นะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศตัวเลขอีก1ตัวเลขนะครับก็คือการประกาศจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับครั้งแรก4สัปดาห์และการประกาศสำคัญของสหรัฐก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตและดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐานนะครับวันนี้หนักเลยในช่วงเวลา19:30 น.หนักเลยนะครับคุณป้ายังไม่มาเนาะนี่ฉะนั้นเดี๋ยวอีก2 นาทีครับตอนนี้ทองคำมีการขยับตัวขึ้น 1,952 ต้องกราบขออภัยแต่สกุลเงินปอนด์โอ้โหหนักครับฉะนั้นใครเทรดปอนด์ยกมือใครเซลล์ตามที่ผมบอกคือขึ้นแล้วเซลล์ลงมายกมือครับสกุลเงินปอนด์สุ่มเสี่ยงด้วยไหมครับสกุลปอนด์สุ่มเสี่ยงล็อกดาวน์รอบ2ด้วยใช่ไหมครับล็อกดาวน์ไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้จบเรื่องอยู่ที่ Brexit อย่างเดียวถ้า Brexit ไม่จบยังไงสกุลเงินปอนด์จะมีการอ่อนค่าลงอย่างแน่ๆซึ่งบังคับแล้วว่าในฝั่งของวันที่14 กันยาก็คืออีกไม่กี่วันนี้จะเป็นการดีเบตนะครับสำหรับในส่วนของBrexit เดี๋ยวผมจะไปเล่าไปถึงในฝั่งของถ้าวัน2 วันนี้หรือไม่ก็สัปดาห์หน้าผมจะเล่าให้ฟังในส่วนของinternal market view นะครับของอังกฤษว่าจะเป็นการสำรวจแบบไหนอย่างไรแต่เท่าที่ดูไม่น่ารอดครับโดยเฉพาะในฝั่งของ EU นะครับได้มีการแถลงออกมาว่าถ้าเกิดในมุมมองของอังกฤษคุยไม่จบหรือออกจากสหภาพยุโรปแบบโนดิลอาจจะมีการคว่ำบาตรและอาจจะมีการยื่นฟ้องนะครับในส่วนของอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันนี่คือสำคัญมากฉะนั้นวันนี้เราต้องติดตามว่าเขาเองจะมีการเจรจากันจบหรือไม่สำหรับสกุลเงินปอนด์ใครเทรดสกุลเงินปอนด์ยกมือครับผมบอกแล้วว่าขึ้น
ขึ้นแล้วลองทำการเซลล์ผมให้น้ำหนักหน้าเซลล์อยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นวันนี้สำคัญที่สุดเลยอ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับในฝั่งของ ECB วันนี้แต่ละคนก็ให้น้ำหนักว่าเฮ้ยอย่างไรก็ดีนะครับใช้ว่าอย่างไรก็ดีในมุมมองของ ECB นี่คือสดนะครับจาก ECB เลยเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันใครอย่าดูสดเหลาทุกทีที่มีเรื่องพิมพ์เหลาทุกทีที่มีเรื่องมานะครับพิมพ์เหลามาก็ได้เหลาฉะนั้นในฝั่งของการประกาศอีก1 นาทีเรามาดูก่อนว่าการประกาศตัวเลขนี้จะเกี่ยวข้องกับทองคำไหมก่อนที่คุณป้าจะมานะครับไทยเทรดปอนวันนี้หนักหน่อยนะครับมีคนเซลล์ GU แล้วไปต่อยาวๆถือต่อนะครับใครเซลล์ GU ถือต่อนะครับถือต่อไปก่อนผมบอกแล้วว่าให้ดักเซลล์ไว้ก่อนนะครับสำหรับสกุลเงินปอนแต่ทองคำเดี๋ยวขอดูการประกาศตัวเลขมาแล้วนะครับการประกาศตัวเลขมาแล้วนะครับจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องมากขึ้นนะครับแต่มากขึ้นไม่มากนักครับนี่มาแล้วทองคำไปทางไหนเอ่ยดีตัวขึ้นต่อไหมแต่ในฝั่งของดัชนีราคาผู้ผลิตครับเพิ่มขึ้นดัชนีราคาผู้ผลิตเพิ่มขึ้นแต่ว่าจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกยังเยอะอยู่นะครับทองคำมีการดีตัวขึ้นต่อนะครับดีตัวขึ้นต่อเล็กน้อยนะครับการว่างงานต่อเนื่องก็เยอะอยู่ครับคุณป้ามาแล้วครับเราตัดภาพไปที่คุณป้าก่อนพร้อมกันนะครับอันนี้คือฝั่งทองคำมีการขยับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับอยู่ที่1593จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องครั้งแรกยังแดงอยู่เป็นความเห็นชัดเจนตรงกันนะครับแต่ในWe all had a little break during the summer, and certainly the Governing Council members are all back and in action. Very delighted to be together today and to have those good discussions that I will evoke now together with the Vice President. Ladies and gentlemen, the Vice President and I are very pleased to welcome you to our press conference. We will now report on the outcome of today's meeting of the Governing Council, which was also attended by the Commission Executive Vice President Mr. Dombrovski. ในส่วนของทองคำมีการปรับตัวย่อตัวลงแล้วครับหลังจากที่ในฝั่งของตัวเลขอีก1ตัวเลขที่มีตัวเลขสำคัญมากก็คือตัวเลขในฝั่งของbroadly in line with ตัวเลขในฝั่งของดัชนีราคาผู้ผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ Although the level of activity remains well below the levels prevailing before the coronavirus pandemic. While activity in the manufacturing sector has continued to improve, momentum in the services sector has slowed somewhat recently. The strength of the recovery remains surrounded by significant uncertainty as it continues to be highly dependent on the future evolution of the pandemic and the success of containment policies. Euro area domestic demand has recorded a significant recovery from low levels, although elevated uncertainty about the economic outlook continues to weigh on consumer spending. คุณป้าออกมาในมุมมองเชิงบวกนะครับบอกว่าในฝั่งของทุกอย่างฟื้นตัวครับจากระดับต่ำเป็นนัยสำคัญนะครับสกุลเงินยูโรแข็งค่าแล้วนะครับ subdued demand and significant labor market slack. Against this background, ample monetary stimulus remains necessary to support the economic recovery and to safeguard medium-term price stability. Therefore, we decided to reconfirm our accommodative monetary policy stance. We will keep the key ECB การกระตุ้นยังคงฟื้นตัวในระดับเพียงพอนะครับแล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจและยังรักษาเสถียรภาพได้ออกมาดีครับดีมาก robustly converge to a level sufficiently close to but below 2% within our projection horizon. สกุลเงินยูโรกดดันดอลลาร์ให้มีการอ่อนค่านะครับทองคำมีการดีดตัวขึ้นทันที reflected in underlying inflation dynamics. We will continue our purchases under the Pandemic Emergency Purchase Program (PEP) with a total envelope of 1,350 billion euros. These purchases contribute to easing the overall monetary policy stance, thereby helping to offset the downward impact of the pandemic on the projected path of inflation.
The purchases will continue to be conducted in a flexible manner over time across asset classes and among jurisdictions. This allows us ยังคงเข้าซื้อ to ในโครง effectively การ stave เป๊ป off นะครับเข้าซื้อในโครงการ the risk PEPP หรือ of เป๊ป the smooth เหมือนเดิม transmission of ทั้งหมด monetary policy. 1,120 ล้าน We will ยูโร conduct net asset purchases under the PEP until at least the end of June 2021, and in any case until the Governing Council judges that the coronavirus crisis phase is over. We will reinvest the principal payments ยัง from คง maturing securities เข้าซื้อ purchased หรือเรียกว่า under ยัง the คง PEP อัดฉีดเม็ดเงินไปจนถึง until at เดือน least มิถุนายน the ปี end of 2021 นะครับ 2022. ถึงแม้ว่าไวรัสโควิด -19 จะหมดลง The future ไกลเลยนะ roll-off of the PEP portfolio will be managed to avoid interference with the appropriate monetary policy stance. Net purchases under our asset purchase program will continue at a monthly pace of 20 billion euros, together with the purchases under the additional 120 billion euros temporary envelope until the end of the year. We continue to expect monthly net asset purchases under the APP to run for as long as necessary to ก็ยังคง reinforce the เข้าซื้อ accommodative อย่างที่ impact ผม of our ได้ policy rates. มีการแปลไปแล้วนะครับ We ยังคง intend เข้าซื้อใน to ฝั่งของ continue โครงการสินทรัพย์ reinvesting in full เป๊ปนะค the รับ principal payments from ทั้งหมด maturing 20,000 ล้านยูโร securities พร้อม purchased กับ under ใน the ฝั่งของ APP ซื้อเพิ่มเติมอีก 120 ล้านยูโรนะครับ 1,000 ล้านยูโร past the date when we start raising the key ECB interest rates, and in any case, for as long as necessary to maintain favorable โอ้ liquidity สกุลเงินยูโรดีดตัว conditions ขึ้น กดดัน and ทอง an คำ ample กดดันดอลลาร์ degree ให้ of แปดโปรอ่อนค่า monetary ลง accommodation. ส่งผลกดดันทองคำไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ We will ยาว also ไปลูก continue ท to อง provide ample liquidity through our refinancing operations. In particular, the latest operation in the third series of targeted long-term refinancing operation, TLTRO 3, has registered a very high take-up of funds supporting bank lending to firms and to households. The monetary policy measures that we have taken since early March are providing crucial support to underpin the recovery of the euro area and to safeguard medium-term price stability. In particular, they support liquidity and funding conditions in the economy, help to sustain the flow of credit to households and firms, and contribute to maintaining favorable financing conditions for all sectors and jurisdictions. At the same time, in the current environment of elevated uncertainty, the Governing Council will carefully assess incoming information, including developments in อัน the นี้คือกำลัง exchange พูด rate ย้อนกลับไป with regard to its implications for the อ่อนค่า medium-term inflation outlook. It continues to stand ready to adjust all of its instruments as appropriate to ensure that inflation moves towards its aim in a sustained manner in line with its commitment to symmetry. Let me now explain our assessment in greater detail, starting with the economic analysis. Euro area real GDP contracted by 11.8% quarter on quarter in the second quarter of 2020. Incoming data and survey results indicate a continued recovery of the euro area economy and 11.8% point to a strong สำหรับ rebound ไตรมาส in ต่อไตรมาส GDP สำหรับ growth ดัช in นี the GDP third quarter. Alongside a significant rebound in industrial and services production, there are signs of a notable recovery in consumption. Recently, momentum has slowed in the services sector compared with the manufacturing sector, which is also visible in survey ตอนนี้ results เห็น for ได้ชัด August. ว่าสกุลเงินยูโรจะกดดันดอลลาร์ให้มีการอ่อน The ค่าและ increases ทอง in คำมีการข coronavirus ยับตัวสูง infection ขึ้นต่อเนื่อง rates นะครับ during the ซึ่งห summer มายความ months ว่าในส่วนของ constitute headwinds ทองค
to ยัง the คง short-term outlook. ให้น้ำหนักกับสกุลเงินยูโรด้วย ถ้าเกิดมีเงินเฟ้อ A มากขึ้น further sustained แน่ recovery นอนทองคำก็ remains ราคาสูงขึ้น highly ด้วย คราวนี้ dependent ต้องติดตาม on แล้ว the นะครับ evolution of the pandemic ทอง and the วิ่งกับ success ยูโร of แล้ว containment measures. เพราะโดนกดดันจากดอลลาร์นะครับ While the uncertainty related to the evolution of the pandemic will likely dampen the strength of the recovery in the labour market and in consumption and investment, the euro area economy should be supported by favourable financing conditions, an expansionary fiscal stance, and a strengthening in global activity and demand. This assessment is broadly reflected in the September 2020 ECB staff macroeconomic projection for the euro area. These projections foresee annual real GDP growth at -8% in 2020, +5% in 2021, +3.2% in 2022. Compared with the June 2020 Eurosystem GDP staff จะติดล macroeconomic บ projections, 8% ใน the outlook for 2020 real GDP จะ growth บวก has been revised up 3.2% ในปี for 2020 2021 and is largely unchanged for ไม่ได้จะบวก 2021. 5% ในปี 2021 และจะบวก 3.2% ในปี Given 2022 the exceptional uncertainty ป้านี่มอง currently สวยมาก surrounding the outlook, สวยงาม the projections include two alternative scenarios, which we will publish on our website following this press conference. Overall, the balance of risks to the euro area growth outlook is seen to remain on the downside. This assessment largely reflects the still uncertain economic and financial implications of the pandemic. According to Eurostat's flash estimate, euro area annual HICP inflation decreased by -0.2% in August from +0.4% in July. On the basis of current and future prices for oil, and taking into ในฝั่ง account ของ the การสำรวจ temporary ของ reduction Eurostat in นะครับ the German ในฝั่ง VAT ของ rate, เงินเฟ้อ headline inflation is likely เทีย to บปีต่อ remain ปี negative นะครับ over the coming ลด months ลบ 2% ในเดือนสิงหาคมและ 0.4% ในเดือนกรกฎาคมครับ Moreover, in the near term, price pressures will remain subdued owing to weak demand, lower wage pressures, and the appreciation of the euro exchange rate, despite some upward price pressures related to supply constraints. Over the medium term, a recovery in demand, supported by accommodative monetary and fiscal policies, will put upward pressure on inflation. Market-based indicators of longer-term inflation expectations have returned to their pre-pandemic levels, but still remain very subdued, while survey-based measures remain at low levels. This assessment is broadly reflected in the September 2020 ECB staff macroeconomic projections for the euro area, which foresees annual inflation at 0.3% in 2020, 1% in 2021, and 1.3% in 2022. Compared with the June 20 Eurosystem staff macroeconomic projections, the outlook for inflation is unchanged for 2020, has been revised up for 2021, and is unchanged for 2022. The unchanged projection for inflation in 2022 masks an upward revision to inflation, excluding energy and food, in part reflecting the positive impact of the monetary and fiscal policies measures, which was largely offset by the revised path of energy prices. และในปี 2022 Turning to the 1.3% monetary analysis, เงินเฟ้อมีการปรับตัวล broad ดลงครับ money growth สกุลเงินยูโร continued มี to การปรับตัวอ่อน rise, ค่าครับ reaching 10.2% in July 2020 after 9.2% in June. Strong money growth reflects domestic credit creation and the ongoing asset purchases by the Eurosystem, as well as precautionary considerations which foster a heightened ยัง preference ไม่ for มีประโยชน์ liquidity สำคัญ in the money holding sector. In this environment, the narrow monetary aggregate M1
encompassing the most liquid forms of money, continues to be the main contributor to broad money growth. สภาพคล่องยังคงเป็นปัจจัยหลักนะครับในมุมมองของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ by the impact of the coronavirus on economic activity. Following strong increases in the early month of the pandemic, the annual growth rate of loans to the non-financial corporations remained broadly stable in July, standing at 7% compared with 7.1% in June. High rates of corporate loan growth continue to mirror elevated liquidity needs of firms to finance their ongoing expenditures and working capital อันนี้พูดถึง and ใน to ฝั่งของ further build liquidity เงินทุน buffers. หรือการห Although รือ the สิน rebound เชื่อ in ครับ loan economic growth activity การเติบโต has ของสิน resulted เชื่อครับ in some recovery in their revenues. ยังไม่มีอะไรชัดเจน The annual growth rate of loans to households also remained stable at 3% in July, the same rate as observed since April 2020. Growth in loans to the private sector continues to benefit from historically low bank lending rates. Overall, our policy measures, together with the measures adopted by national governments and European institutions, will continue to support access to financing, including for those most affected by the ramifications of the pandemic. To sum up, a cross-check of the outcome of the economic analysis with the signals coming from the monetary analysis confirmed that an ample degree of monetary accommodation is necessary for the robust convergence of inflation to levels that are below but close to 2% over the medium term. เห็นยังมีการวิเคราะห์ว่าในฝั่งของจำนวนเงินยังคงเพียงพอนะครับคือจำนวนเงินในการอัดฉีดเม็ดเงินของ QE ยังคงเพียงพอสำหรับนะครับสำหรับการที่จะทำให้เงินเฟ้อขึ้นสูงขึ้น 2% แสดงว่าฝั่งของสกุลเงินยูโรหรือฝั่งของ ECB ไม่มีการเพิ่มเงินเฟ้อครับไม่มีการขยายเงินเฟ้อครับในตอนนี้นะ The three safety nets endorsed by the European Council for workers, for businesses and for sovereigns, amounting to a total of 540 billion euros, provide important funding support in this context. The Governing Council also strongly welcomes the next generation EU package of 750 billion euros, which has the potential to significantly support the regions and sectors hardest hit by the pandemic, strengthen the single market, and build a lasting and prosperous recovery. ปวดหัว In order to fully reach its ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทวีตออกมาว่าคิมจองอึนครับยังอยู่ในผมใช้ว่ายังมีสุขภาพที่ดีมากอย่าประมาทเขาเพื่ออันนี้คือบอกว่าเพื่อลุงอยากมีผมใช้ว่าอยากจะมีส่วนร่วมเพื่ออะไรถามลุงโอ้ปวดหัวสายปั่นสายปั่นin the euro area. โอ้ตาย Targeted structural policies are particularly important to revitalize our economies with a focus on boosting investment in priority areas such as the green and digital transitions. We are now ready to take questions. อันนี้คือคำถามนะครับ Okay, the first question today comes from Balash Karani at Reuters. ปวดหัวโอ้ยลุงไม่ทันไรเปรี้ยวใส่ละ Your words indicate to me that the exchange rate was a topic of discussion in the governing council today. So could you give me a bit of detail about that discussion and how concerned are you about the current level of the euro? Do you think this strength is justified and how much does this affect policy? Second question is about is whether you discussed any change to any of your policies, whether it's the PEP or APP, TLTRO tiering. Was there any change being discussed today? ถามในส่วนของ Thank you so much for คำถามแรกผมไม่ทันคำถามสองก็คือในฝั่งของ Yes, indeed. The นโยบาย Governing Council จะมีการเปลี่ยนแปลงไหม discuss ฟังดี the appreciation of the euro.
But as you know, we do not target exchange rate. Our mandate is price stability. And clearly, to the extent that appreciation of the euro exercise a negative pressure on prices, we have to monitor carefully such a matter. And this was indeed extensively discussed during our Governing Council. On your second question concerning changes to our programs, we, as always, look at how effective and efficient our policies are and our purchase programs have been. So when we look at the impact that a program like the pandemic emergency purchase program has been, we can only acknowledge the fact that it has been efficient and it has been effective. Whether you look at the sovereign yields across the euro area, whether you look at all indicators of fragmentation, you can and we can, and we certainly did take stock of the fact that it has worked in relation to both stabilization of financing conditions and in respect of the risk of fragmentation. In addition to that, clearly in terms of monetary stance, we also acknowledge the fact that PEP has also served its purpose, although initially it was not intended for that particular aspect of our monetary policy, but it did. So we decided คือใน to ฝั่งของ maintain สอง our คำถาม monetary policy, นะครับ to ก็เป็นคำ maintain ถาม our คำถามที่หนึ่งก็ accommodative คือในฝั่ง monetary ของ policy, and certainly under current ในฝั่งของ circumstances, ในมุมมอง it is very likely that the full envelope ทำให้ of PEP will การ be กดดัน used ของสกุลเงินยู for โร the เนี่ยมีการ purpose แข่ of งข้าขึ้นเนี่ย developing จะ those ดีไหม policies. นะครับแต่ว่าในฝั่งของสกุลเงินยูโรเนี่ยยังคงมีความกดดันที่ดี Question comes from แต่ในฝั่งของ Isabella Bufacchi คำถามที่สองก็คือ also จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงการไหม Isabella นะครับ Thank คุณ you ป้า for บอกว่า the จะมีการมอนิเตอร์ opportunity. ถ้าเกิด President Lagarde, ไม่มี I have two questions. The ถ้า first โครงการ is ที่ซื้อเดิม on PEP. เอาไม่อยู่ The จะมีการ ECB เปลี่ยนแปลง does ทัน not ทีครับ fix the size สรุป of ประ its มาณนี้ net purchases programs in relation to the size of government bond issues. However, what you called as the ambitious fiscal measures in response to coronavirus pandemic by the euro area member states will result this year and next year in a massive increase in debt. GDP levels having pressure on debt sustainability in some countries. Are you and the Governing Council worried that public debt increases might jeopardize financial stability and provoke unwanted tightening, higher yields and spreads? So in that sense, the markets expect the PEP to be increased. And what do you think about market expectations on that front? My second question is on banks. The take-up of the last TLTRO III tender was, as you said, very high, but it also showed a fragmented banking system and some weaknesses. COVID-19 can increase fragmentation and weaknesses in banking, and so markets expect more to be done for banks, for example, softening the TLTRO III conditions. Is the Governing Council looking at that on European banks in pandemic and possible revision of existing rules or tools? Thank you. Well, thank you very much for your many questions. Let me take the opportunity of your first question to first of all acknowledge and พูดถึงแบง celebrate ค์ the fiscal measures ไม่ได้ that พูดถึ were งนโยบาย taken. ทางการเงินพูดถึงแบงค์ We คำถาม had นี้เป็นคำถามของ repeatedly แบงค์ over the course of time asked for fiscal measures to be taken and for fiscal policies to work hand in hand with monetary policy. This is clearly something that we have seen since mid-March, both at the national and at the European level. If you ไม่ได้เกี่ยวพูดถึง combine คำถามถึง all เรื่อ the งแบงค์ fiscal measures that were taken at national levels, you สกุล arrive เงิน at ยูโรจะแข่ง roughly ค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมย้ำในตอนนี้เลย consisting of measures that really have an impact on the outlook. And that is not to mention the measures that were taken under the headline of guarantees, which roughly account for about 20% of GDP. That's only at the national level. As I said in the introductory statement, the Governing Council strongly welcomed not only the three safety net measures that were decided earlier in the summer to help both employees, companies and sovereigns in total amount of 540 billion euros,
but it did really welcome strongly the breakthrough of the new generation EU fund of 750 billion euros, which clearly will have an impact, most of which, by the way, is not included in our projection as they are being published today. So these fiscal measures were necessary, and I'm only pleased that they could be taken in due course, and sometimes with the necessary waivers and exemptions that were required at the European level. Let me just add a few words about the program that we put in place, the pandemic exceptional emergency program. And let me remind you that it had two functions. And it was initially calibrated for 750 billion euros. That was back on the 18th of March. And the dual function was the following. The first function was to stabilize market, to ensure a smooth transmission of our policy measures. ไม่ค่อยมีอะไร The second ไม่ค่อยมี function อะไรครับแต่ was ว่า to ease our monetary คุณ policy ป้ายังคง stance มองมุ to มมอง help counter ใน the การอัดฉีดเป็นเงิน substantial นี้ยังมี downgrade มุม of มอง our ที่ดี inflation outlook จากทั้งแบงก์ด้วย caused by the pandemic. The PEP announcement already in March and its recalibration later on in June have successfully stalled the tightening in financial conditions and contributed to easing the overall monetary policy stance. And clearly with markets stabilizing and risks of fragmentation subsidizing, I remind you that we are pretty much back to the pre-COVID levels in terms of both spreads and dispersion of yields. The flexibility property of PEP, which is distinct from the attributes of the CSPP, for instance, has become less prominent. And the role of the PEP in easing our monetary policy stance has taken a central stage instead. So, in a nutshell, fiscal measures were needed. They were taken rightly, timely, and efficiently. The PEP, as an emergency program, was clearly responding to the needs at the time. And I would add that the TLTRO that you've referred to has also served the purpose that we intended, which was to make sure that the economy was receiving abundant liquidity in order not to accumulate liquidity, not to build buffers, but in order to make คือ sure ในฝั่ง that ของป้าก็ยังบอก lending ว่า to โค the รงการ economy เป๊ปเนี่ยเป็นโครง was การที่ taking ดี place. แล้วก็เป็นโครงการที่ TLTRO ยังคงเห็น was calibrated ชัด with that in mind. ว่า So อัด if ฉีดสภาพ banks คล่อง can และได้ actually รับ access ผมเรียกว่าได้รับที่ดีแล้วกัน borrowing interest rate, which can go down to minus 1%, it is only under the condition that the lending to the economy, corporate and households, is actually tantamount to what it was, or more than what it was, prior to COVID-19. And, TLTRO 3 is very different from TLTRO 1 and TLTRO 2 in terms of take-up. We've observed at the time of this massive take-up for the first operation, roughly 1.31 trillion and 300 billion euros. We've observed that it was very well spread throughout the euro area. So it wasn't country-specific. It wasn't a category of banks in a country. It was across the board. The other thing that we have observed, which tells us that it is effectively working, is number one, the low interest rates, which continues to apply, both for corporates and for households. Number two, the increased credit that is lent to the economy, plus 7% for the corporates, plus 3% for the households. And the fact that the banks themselves, in the July bank survey that we have, I think, published, actually say that TLTROs has helped them to lend to the economy. And it shows in the numbers. Those banks that have taken up TLTROs have actually a larger proportion of loans to the economy than those that did not take up TLTROs. So in this sort of stock-taking exercise, both in relation to PEP, in relation to continued asset purchase programs otherwise, and in relation to TLTROs, we believe that our monetary policy tools, as calibrated,
have worked well. Okay, next question is from Bloomberg News and Carolyn Look. Carolyn. Hi, good afternoon, President Lagarde. My คำถาม first คำตอบ question นี่ is ผมบอกเลย about ว่าน่ากลัว some มาก recent comments by Philip Lane, in which he talked about a คือยังคง two-phase policy approach to the ท PEP. So he said its ำมาตรการ goal ผ่อน is คลาย to ทางการเงิน counteract the negative ทั้งสอง shock to อย่าง the เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเป๊ป inflation path นะครับหรือ caused by the ซื้อสิน pandemic. ทรัพย์เพิ่มหรือโครงการ How widely TLTRO is this view ใน that ชุดที่ ending สาม PEP will depend ทำพร้อม mostly กัน on the outlook for คิดเอา inflation rather than just the immediate crisis effects shared among the Governing Council? And my second question is about the Fed's recent strategy shift, where a lot of attention has been paid to the change in its inflation goal, which is in itself something you might have some thoughts about, but it also introduced an important shift in how it assesses the health of the U.S. labor market, paying more attention to how marginalized groups fare in the economy. So I'd like to know what efforts the ECB is making to better understand the unique inequalities facing minority communities in the euro area's labor market. Thank you. Well, thank you very much. I think I have just actually addressed the point that you are raising, which ใน is ส่วนของ the การ dual เปลี่ยนกลยุทธ์ function คำถามก็ of คือในมุมมองของการเปลี่ยนกลยุทธ์ในครั้งนี้ ส่งผลกระทบอะไรกับในฝั่งของภาคแรงงานบ้างในกลุ่มยูโรโซนนะครับ And it รอ had ดูป้าตอบ in its DNA, as I think I have mentioned at one of our last press conference, flexibility, which was clearly intended to address the issue of dispersion, the risk of fragmentation, and intended to make sure that our monetary policy was transmitted across all member states of the โอ้โห euro ทอง area. คำ And clearly, that function ไม่น่ารอดครับ has worked, is working, ส่ง and ขา is ขึ้นมาแล้ว critically important in แล้ว order ฝั่ง for ของ our ดอลลาร์ monetary โดน policy ดอล to ลาร์กดดัน actually ด้วย transmit เรียบร้อย throughout the whole อีก region. หนึ่งเรื่องก็คือสินทรัพย์ประ It กัน has ความ a เสี่ยง dual เช่นเดียวกัน function นะครับ in that the other function has to do with the monetary stance. And clearly it will continue to สินทรัพย์ประกันความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ address and, ในหนังสือเล่มนี้ and เด้อ deliver on that dual ยังไง function. ท่านไหนสนใจก็แจ้งมาได้นะครับ เป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงอีกหนึ่งอย่างดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าเนาะทองคำก็มีการขยับตัวสูงขึ้นตามทิศทางของตลาดหุ้นดาวโจนส์ฟิวเจอร์ในวันนี้ต้องรอดูค่ำคืนนี้นะครับว่าในฝั่งของการเปิดตลาดสหรัฐจะเป็นอย่างไร But also the monetary เรา stance ไปดูสกุลเงิน in ยู order โร to make ก่อน sure นะครับ that สกุลเงินยูโรแนะนำให้ทำกำไรกันบ้างแล้วเด้อ is เสียว going towards the medium term objective that แต่ we ยัง are คง pursuing. มีให้น้ำหนักมากขึ้นอยู่เพราะ As ป้า you know, ไม่ขยายเงิน we เฟ้อครับ increased the size of PEP back in June, and that was clearly intended to respond to the circumstances and to make sure that all the consequences resulting from the pandemic could be addressed through that pandemic emergency program, whether it related to fragmentation, to financial instability, or to the monetary stance that was a direct consequence of pandemic. So that continues, and we've extended, as you know, the duration of our purchases, as well as indicated the time frame during which we would continue to reinvest. And we also indicated that all of that should not in any way predicate any obstacle to our delivery of monetary policy. Now, your second question, which is a broad one, has to do with the strategy that has been developed with a bit of a lag time attributable to the pandemic by the Federal Reserve Board. And clearly we have noted, as you have, that the dual mandate, price stability and employment, that the Fed pursues have been revisited. And you have commented upon it, and we have taken good note of those changes. As far as we at the ECB are concerned, we had started our strategy review. Just like the Fed, we pressed the pause button during the time of the highest level of the pandemic crisis, and we are about to resume. Actually, our next seminar, which will focus on inflation measurements, is due to be held on September 23rd. And this whole period of COVID-19 has not stopped the work stream, the 10 work streams that have been assigned specific research and analytical themes from working. So we feel that we are up and about and ready to, as I said earlier on, turn every stone that will help us define our strategy in order to make sure that the ECB is fit for purpose and our monetary policy can deliver. So
trust us, we will be working on our strategy. I think it would be totally unwise and not loyal at all for me to already prejudge what the strategy review deliberations will be. There's an enormous amount of work that is being done, but there will clearly be a focus on our definition of price stability. It's a cornerstone of any strategy of any central bank around the world, and we will be extremely attentive and focused on that. Thank you. Okay, the next question is from Christian Siedenbiedel at the Frankfurt สรุป Allgemeine สั้นๆ คุณ Zeitung. ป้าพร้อมที่จะช่วยทุกผมใช้ว่าทุกโปรแกรมพร้อมที่จะช่วยผมใช้คำนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีคำไหนที่แบบว่า Can you repeat your จะ question? ไม่ดีเลย Oh, deflation. Do you think we will get deflation now in the Eurozone? Well, according to Eurostat's flash estimates, inflation decreased to minus 0.2% in August from plus 0.4% in July. And that decrease, which hit the front page in some corners and was argued about, reflected a drop in inflation excluding energy and food, as well as lower food inflation, which were partially offset by less negative energy inflation. Overall, energy inflation remained a drag on headline inflation, but with less negative rates since June, still reflecting the oil price drop in the outset of the COVID-19 pandemic. Food inflation, in contrast, increased sharply in April, but this surge has since unwound and moved off the COVID-19 pandemic. Food inflation, in contrast, increased sharply in April, but this surge has since unwound and movements have normalized again to usual seasonal patterns. Inflation excluding food and energy declined as expected to 0.4% in August. And why is that? Well, it is due to the temporary VAT German decrease and to the postponement. I'm sorry that I'm going into details, but that's what it is. It's the postponement of garment sales in two of the major countries of the European Union from July to August, and also to weak consumption demand. Clearly, the September 2020 projection that will be published shortly do not foresee deflationary risk. And it would not be a good economic analysis or inflation analysis to conclude that because of one measure or 1 month of negative result, we are heading towards deflation. To the contrary, actually, deflationary risks, which were slightly higher back in June in our latest projections, have receded in September. So I know it's a bit of a circumvoluted way to address your question, but I wanted to do that because the minus 0.2% in August was a bit of a wake-up call for some. We don't think that it is มีคนถาม actually ว่า descriptive จะ of เข้า the สู่ภาวะเงิน situation ฝืดไหม that คุณ we ป้า are ตอบว่าใน interested in, ฝั่ง which ขอ is ง the medium-term คุณ evolution ป้า of inflation. ตอบว่าในฝั่ง Those ของ deflationary หลาย risks ที่ identified ในหลายเดือนที่ผ่านมา previously have actually ไม่ว่าจะเป็นทั้งดัชนีราคาผู้บริโภคและดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน Okay, นะครับ the next ของ question comes ของ from Elias ของ Alvarez of ของกลุ่มยูโรโซนยังคงไม่ได้เป็นลบสักทีเดียวนะครับฉะนั้นยังในส่วนของ ECB ยังไม่ผมใช้คำว่ายังไม่ให้ความสำคัญยังไม่ให้มุมมองในแต่ละเดือนนี้ว่ามีภาวะเงินฝืดครับซึ่งเดาว่าในฝั่งของคุณป้าเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะพยายามทำให้เป็นเงินเฟ้อมากขึ้นอันนี้คือความเสี่ยงนะแต่ว่ามันยังไม่มีการส่งสัญญาณใดๆนะครับยังไม่มีการส่งสัญญาณแต่ป้ามันแค่พูดมาแยบๆออกมาว่าภาวะเงินฝืดทางของ ECB ยังให้น้ำหนักน้อยผมใช้คำนี้ยังให้น้ำหนักน้อยนะครับ ECB ฝั่งของเงินฝืดเงินเฟ้อคืออะไรก็ไปตามอ่านได้แล้วก็ในฝั่งของ Core CPI นะครับหรือดัชนีราคาผู้บริโภคผมใช้คำว่ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอ่านเล่มดำนะครับไปอ่านเล่มดำซึ่งอยู่ในหน้าน่าจะ
น่าจะประมาณ64เป็นต้นไปนะจ๊ะแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมว่าในฝั่งของผมใช้คำนี้ในฝั่งของเราเองนะครับหรือผมเองก็จะมีเหลาที่ซูมแล้วกันก่อนที่จะมีการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับและดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานของสหรัฐอเมริกานะครับก็ลองดูแล้วกันต่อใครจะเหลาต่อกันครับพิมพ์คำว่าเหลาต่อเลยเพราะดูเหมือนว่าคุณป้านี่คือไม่มีแนวโน้มทางด้านเงินฝืดพูดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ I have to say that I agree with your analysis of the changes that we're seeing. It is a crisis like ทุกประเทศอย่าให้เป็นเงินเฟ้อทองขึ้นยาวไหมครับบอกเลยว่าไม่ครับไม่น่ารอดไม่เหลือ But let me also say that the mandate of the European Central Bank is price stability. So to the extent that we can contribute to economic development by securing price stability, this is our way to share the mission and the duties that we have in order to restructure and reorganize the economy in order for it to grow to the benefit of all. Second, let me also mention that the way in which the New Generation EU Fund has been decided and the special focus that has been given to the green and digitalization dimension of the investments seem to us to be exactly the right determination in order to respond to the challenge of restructuring the economy. If that, in terms of investment, is coupled with the right economic structural reforms in order to make sure that there is good leverage of those investments, then certainly the response to the challenge will be strong. I would like to mention another way in which, two other ways in which we contribute our share under our mandate to the restructuring and the recovery of our economies. The first one is using an instrument like TLTRO in the volume that น่าจะขึ้นต่อครับสกุลเงินยูโรน่าจะมีการแข่งข้าต่อ to fuel credit to the economy to make sure that operators, whether they are families or enterprises, can actually have access to credit and can participate in the recovery of the economy. Second, under our various purchase programs, as you know, we have คุณป้าบอกว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจออกมาในมุมมองเชิงบวกนะครับสำหรับการอัดฉีดเม็ดเงินในครั้งนี้ public institutions. So to the extent that the European Commission, either directly or through other entities of its choice, issues bonds and raise financing, then certainly it would qualify as a public institution, the bonds of which we could buy. It's not that I'm looking forward to it, but it is also our way to participate in the effort that will be a much more collective effort under these new instruments that were decided over the course of the summer. Thank you. The next question comes from Annette Weisbach at CNBC. Thank you very much, President Lagarde. I have a question about your comments on the strength of the euro. You're saying that you have discussed it extensively, but at the same time, you and the ECB don't seem to be overly concerned. สกุลเงินยูโรนี่ไปเรื่อยๆแล้วนะครับทองคำก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ You share the old policy members or makers, I should say. And then another question on Brexit. The ECB has called on banks to make serious provisions now for Brexit. So what do you think will be the dominant scenario for now, and what are you calling on banks to do? Well, thank you very much. I think I've been quite clear and quite explicit in the introductory statement concerning the role that the appreciation of the euro plays, and I will คงไม่หนีเรื่อง refer back to สกุลเงินยูโรหรือคงไม่หนีเรื่อง ECB ที่พร้อมที่จะมีการ top of the page where we say ผมใช้คำว่า in the current มี environment of น้ำหนัก elevated ที่ uncertainty, เงินเฟ้อ the governing จะมาเยอะ council will มี carefully น้ำหนักครับ assess มีน้ำหนัก incoming information, including developments in the exchange rate with regard to its implications for the medium-term inflation outlook. As a good observer of our introductory statements,
exchange rate and the appreciation of our currency was not mentioned in previous documents. So that is clearly an indication of the fact that we do not target, but we monitor, and we monitor carefully, because obviously the appreciation of our currency has an impact on our inflation. And as I said, it's not a policy target for us. And I'm not going to comment on the level of our currency, but it is clear that the external value of the euro is an important determinant of price setting in the euro area. So we will continue to monitor the development and be very attentive to them. I think you had a second question, which had to do with Brexit. Brexit, exactly. Yeah. You know, Brexit, I think, for quite a while has been included as one of the downside risks attributable to geopolitical development. And that is included in our projection. Clearly, we are not in the negotiating seat. The negotiations are handled very ably by Michel Barnier under the mandate that was assigned to him by the European Council. We are carefully monitoring as well the developments. พูดถึง Brexit We very much hope that after the Brexit that was decided and became effective as of January 1st, 2020, the outcome of the negotiations, notwithstanding the negotiation posturing and what has been observed in the last few days, will lead to a positive outcome so that the projected downside risk that we have included in our projection will not be made worse. Thank you. And the next question is from Tom Fairless at the Wall Street Journal. Hi there. Thanks for taking the question. I guess I had a follow-up on the exchange rates question. You were quite clear that the ECB is looking at it ยังไม่พูดถึง Brexit ทางด้านลบครับงงปะยังคงมอนิเตอร์หรือยังคงใช้คำว่าอันนี้ใครพูดถึง Brexit นะครับยังคงมอนิเตอร์หรือยังคงใช้คำว่าที่ใช้คำว่ายังคงมอนิเตอร์และยังคงติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของผู้เจรจานะครับที่จะกำลังเจรจากันอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องดูว่าในการเจรจาในครั้งนี้จะออกมาในทิศทางไหนอย่างไรแล้วมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้พูดถึงว่าในมุมมองของสกุลเงินมุมมองของ ECB แต่ ECB ยังคือคุณป้าบอกว่าในฝั่งของไม่กี่วันที่ผ่านมายังคงมีมุมมองสู่ผลลัพธ์เชิงบวกของ Brexit แกได้ข้อมูลอะไรมา And to that end, we have a medium-term inflation aim, which we try to pursue using all the monetary policy tools that are available. It is clear that we are currently observing through the analysis that we do, we're observing negative pressure on the price level, and that is partly attributable, largely attributable actually, to the appreciation of the euro. So while we don't target any level, and I do not, and will not comment on any level, we are also monitoring carefully the appreciation of our currency in relation to its impact on our inflation medium-term level. On your other question, let me take this opportunity to remind you that if and when necessary and warranted by circumstances and in accordance with our mandate, the Governing Council is determined to use all the policy tools that it has available and to deploy them and calibrate them as necessary and as appropriate in order to deliver on our mandate. And that applies to all our policy tools. So I did mention the particular impact of PEP, because that is the most recent development that we've had, recalibrated back in June. I did refer to the APP and to the targeted long-term refinancing operations, because they were also the latest one. But it doesn't mean to say that I'm excluding
all the other tools that we have available. And indeed, if and when it was needed, we will not hesitate to use the tools as appropriately and as adequately as is needed. There are circumstances under which asset purchase programs are more efficient in order to reach our goals. There are circumstances where interest rates are more efficient. We have considered for the last few months that the asset purchase programs was the right tool in order to reach our goal. Thank you. คุณป้ายังพูด The โอ้โห next question comes from เยอะ Andres เลย Stumpf of Expansion, please. คือในส่วนของคุณป้าที่แกบอกเมื่อกี้นะครับเท่าที่ดู Two questions, if I may. คือในฝั่งของ You mentioned that it's very ฝั่งข likely อง that the full envelope of the PAPP will be used, even เครื่อง with มือ the ต่าง rebound on the economic นะครับ activity. Do you think that คุณป้าเนี่ย we will probably see จำเป็น another ที่จะต้อง increase on its volume before the ดู end of ทุก the เดือน year? ดูเป็นเดือน And ไป my second พร้อม question ที่จะปรับด้วยซ้ about the Spanish banking ำป้าพร้อม merger ที่จะ that ปรับนะครับ involves นโยบายทางการเงิน CaixaBank ไป and Bankia. เรื่อย I ๆ would นะครับ like to know ไม่ your ว่าจะเป็นทั้ง opinion about ใน it ส่วน and ของ whether this การ was เข้า the ซื้อห kind รือ of APP concentration that the นะครับ ECB was หรือโปรแกรม APP looking แล้วกัน for, or is นะครับ this ซึ่งถ้าเกิด another ว่า lost opportunity ในส่วน for ของการ transnational ซื้อในส่วนของ2 เดือน operations? ที่ผ่าน Thank มา you very much. ยังส่งผลดีก็ยังจะ Thank ซื้อ you ต่ so อ much. แต่ Let me tell you that we ถ้าเงิน have เฟ้อ not ขึ้น discussed ถึง any expansion of the envelope อาจ of จำเป็น PEP, ที่จะ and ต้อง you're giving me a very nice opportunity ไป to ดูถึง hand เรื่อง the floor ดอกเบี้ย over to my colleague, ว่าจะ Vice มีการป President รับไหม Guidos, because your นะครับ question อันนี้ clearly คุณป้าพูด relates ถึง to นี้ a topic that he's even more familiar than I am about. Well, thank you very much, President. As Nikon you La- are fully aware, we do not enter into any kind of assessment or evaluation ตอนนี้ of market operations. ยังไม่ใช่ป้าพูด But we have made นะครับยังไม่ this ใช่ป้าพูด generic เราไปดูราคากันก่อน based on เราไปดูราคากันก่อน financial stability considerations. สกุลเงิน One ยู of โร the ก็ main vulnerabilities เรียบร้อยครับ that we มีการแข็งค่าขึ้น indicated in หลัง the จากที่ past ป้า that, มีมุมมองเศรษฐกิจ most ในท่อนแรก prominently, ๆ ในมุมมองเศรษฐกิจในมุมมองเชิงบวก pandemic นะครับ is ก็ the ส่งผ low ลทำให้สกุลเงินยูโร profitability of the มีการแข็งค่าขึ้น banks and the low นะครับ valuations แต่ในส่วนของ that สกุลเงิน is low เฮ้ยอาจารย์สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นทำไม profitability EA มันลงครับ So, เพราะ consolidation is one of ดอล the ลาร์ instruments. This is อ่อ a น generic ค่า call, ย้ generic recommendation. ำเพราะ as I ดอลลาร์ said อ่อนค่า before, จึงส่งผล in ทำให้ order ส to กุลเงิน A improve เป็น the ไงครับ profitability of แข็งค่านะครับ European banks, AN เช่นเดียว get rid EN เช่นเดียวกันลงครับ of excess capacity and EN ลง reduce นะครับ the เห็นไหม cost EJ ขึ้นสังเกตดูดี of the ๆส่วน European- the E European cat banks, เนี่ย but we do ตอน not, แรกเนี่ยที่มีการปรับตัวขึ้น have the sort of, concrete covenants นะครับก็ respect ยูโร to แข็งค่า very ตอนนี้ specific สกุลเงินแคนาดามีการปรับตัวแข็งค่าเล็กน้อยครับ that you have mentioned. ทำให้มีการย่อตัวลงครับชัดเจนนะครับ Okay, thank ส่วน you. E The ฟรัง next สวิต question ไม่ต้องพูด comes ถึง from Annalisa ขึ้นครับ Perez of, และ Trump EG Fifteen. ก็ขยับขึ้นต่อเพราะสกุลเงินปอนด์ยังคงมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับ Good afternoon, Madam ใครเทรดสกุลเงินปอนด์นะครับอ่อนค่านะครับย้ำตอนนี้นะครับตอนนี้อันนี้ผมพูดถึงสกุลเงินยูโรก่อนแนะนำใครที่บายไปแล้วควรทำกำไรได้แล้วนะครับกำไรมากกำไรน้อยทิ้งไปก่อนเพราะเดี๋ยวคุณป้ากลัวจะมาตบทีหลังอันตรายมากในฝั่งของสกุลเงินปอนด์เราไปแวะกันก่อนนะครับนี่ยังคงมีการปรับตัวอ่อนค่าเด้อสกุลเงินปอนด์นะครับอ่ I อน think ค่า we have ป้ามา said for a long time that for the currency union to be more complete and its architecture designed to the full possible extent, we would like to see a fully developed banking union with all its attributes, so that there is, a euro area banking สังเกต system ดูว่า with หลังจากที่ easy ธนาคารกลางยุโรปได้มี cross-border การ mechanism with แถลงและดูเหมือนว่าจะมีการเพิ่มการเข้าซื้ออีกทั้งหมด120,000 ล้านยูโรนะครับก็ทำให้ตลาด solid ดัชนี principles ดาวโจนส์ of a union ฟิว that we เจอร์ have. และดัชนี Second, ฟิว I เจอร์ think we've also มีการข consistently ยับตัวสูงขึ้น indicated ครับ that แสดงให้เห็นหรือสะท้อนให้เห็นว่ามีการอัดฉีดเม็ดเงินในครั้งนี้ก็ส่งผลคล้ายๆกับว่ามีการอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่มนะครับเงินเฟ้ออาจจะมี1เงินเฟ้ออาจจะมี2ส่งผลกดสกุลเงินยูโรกดดันดอลลาร์ให้มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่โดนเทขายไปยังในส่วนของตลาดหุ้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือหลังจากที่ตลาดหุ้นขึ้นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงขึ้นด้วยไปตามกันด้วยนะครับ
ดูจากอะไรอีกหนึ่งเรื่องที่ผมได้เคยบอกไว้แล้วว่ามันยังคงมีโอกาสผันผวนเช่นเดียวกันก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเริ่มมีการขยับตัวขึ้นหมายความว่านักลงทุนเริ่มเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งนะครับก็คือเทขายดอลลาร์เอาง่ายๆคือเทขายดอลลาร์เดี๋ยวผมให้ดูยังไงเทขายดอลลาร์ก็ขออภัยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมีการขยับตัวขึ้นหรือ US10 หรือ US10 มีการปรับตัวลงนี่คือการเทขายครับเขาเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยไปยังอะไรครับไปยังในฝั่งของตลาดหุ้นฉะนั้นในวันนี้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ฟิวเจอร์อาจจะมีการขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับแน่นอนว่าดอลลาร์ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าเพราะโดนเทขายเช่นเดียวกันดอลลาร์นะครับถ้าใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจผมก็กล่าวไว้ประมาณนี้ก่อนส่วนสกุลเงินยูโรผมคิดว่าคนทำกำไรบ้างแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีคือคำถามเนี่ยโดยธรรมดาเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคำถามเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายๆนะครับคำถามแรกๆมา1จะมีภาวะเงินเฟ้อไหม2ในส่วนของโครงการต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม3ในฝั่งของดอกเบี้ยจะมีการปรับไหมนะครับก็คือเป็นคำถามพื้นๆที่นักลงทุนคาดว่าน่าจะออกมาเยอะละนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่มีคำตอบในบางเรื่องเช่นสภาพเศรษฐกิจของยูโรโซนควรจะให้ความสำคัญไหมให้ความกังวลไหมนะครับตอนนี้คือยังไม่มีคำถามชุดนี้ก็รอลุ้นคำถามอย่างเดียวนะครับถ้าใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะครับอันนี้คือให้พูดถึงก่อนนะครับในส่วนของทองคำก็ผมยังเน้นว่าเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงอยู่นะครับท่านไหนที่สนใจก็เล่มนี้เด้อสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงหน้า30นะครับหน้า30อาจจะมีการขยับตัวขึ้นตามทิศทางของดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับก็ว่ากันไปนะพอเป็นยังไงครับตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกครับในส่วนของทองคำมันจะขึ้นไปตามทิศทางเงินเฟ้อนะครับฉะนั้นในฝั่งของทองคำหวยทองคำผมให้ไว้ก่อนอันนี้คือสกุลเงินยูโรมีการขยับตัวขึ้นไหมthe various work streams that we have because I think it really demonstrates the scope of สกุลเงินขอดูหวยทองคำก่อนเดี๋ยวหวยทองคำจะให้ไปในTrading View นะครับเต็มที่อยู่ที่1965นะครับ196566แล้วไปที่1970 1968 1970นะครับ1970ขึ้นมาแตะ1972 1975 very important in order to identify 77 1983โอ้เยอะเลยอ่ะ1979มีหลายจุดครับมีหลายจุดที่น่าสนใจอย่างแรกก็คือ1965ก่อน1965 1970 1973 Euro digital currency possibly Our topics 1977 climate change นะครับแล้วก็1983โผล่ไป1977ก็จะเป็น1979แล้วก็เป็น1983จดเองนะครับแล้วก็1989จัดทันไหมถ้าใครทันพิมพ์ทันมานะครับ We will include also financial stability and macroprudential policies สกุลเงินยูโรยังไปเรื่อยๆอ่ะป้านี่พูดออกมาแบบand the interaction between monetary policy and fiscal policies. Now, I have limited illusion about the absence of leak in all the work that will be done. But my hope is that we can have sufficiently cohesive a process so that we can actually, as we move along, possibly signal directions without actually settling on any particular final considerations because all these topics actually interact and will matter when it comes to defining our overall strategy. So that's really what I wanted to say about our strategy review. Added to which, there will be a public dimension to it because we will have, inspired by the Fed process actually, which itself was inspired by the Canadian Central Bank, we will have an outreach
that will really include as many stakeholders as possible, ranging from NGOs and civil society to obviously members of parliament, and particularly the European Parliament, with which we will have a constant dialogue. On the issue of divergence, I think that's what I tried to say when I used the words uneven, incomplete, and uncertain. And as a result of these three components, we are likely to see divergence. We are seeing divergence, actually, depending on how bad countries were hit by coronavirus, depending on what fiscal position they started from, depending on how much fiscal space they had available, depending on the strength of their banking sector, and so on and so forth. What we are hoping is that the European Union instrument that has been decided, the New Generation EU Fund, will actually address some of those divergences and dispersions within the euro area and within the European Union as well. EU ขึ้นแต่ตอนไม่ขึ้นครับถูกต้องครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกี่ยวขึ้นกับ ECB นะครับแล้วในส่วนของสกุลเงินปอนด์เนี่ยโดนกดดันจาก Brexit ไม่เกี่ยวกัน EG จะดีดตัวขึ้นอย่างแรง And I think that the flexibility that we have embedded in PEP is also a tool that we have used in order to help in that process. Thank you. Okay, and that brings us to the end of today's press conference. We're out of time. Thank you very much. Can I just say one thing? And that's en français. Je voudrais juste évoquer un instant la mémoire de Antoine Rufnac, qui était un homme d'État et dont l'enterrement a lieu précisément aujourd'hui, à l'heure où je vous parle, et qui était quelqu'un qui comptait beaucoup pour moi. Merci. เป็นภาษายุโรปตกใจแปลกๆเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอตัดภาพก่อนสวกชอบไหมครับถามก่อนถามทุกท่านก่อนชอบไหมครับแนวนี้แนวนี้คือเหลาสดทั้งหมดเชื่อเรียกว่าเป็นการเดี๋ยวนะผมนี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนเรียกว่าเป็นการแถลงต่อหน้าสื่อมวลชนของประธานธนาคารกลางยุโรปครับก็สรุปโดยที่ถ้าเท่าที่จำได้ก็คือในฝั่งของคุณป้าช็อตแรกๆก็บอกว่าเฮ้ยออกมาดูดีนะมีสกุลรุนชาตินะออกสภาพเศรษฐกิจออกมาโอเคสำหรับโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงการ TPP นะครับโครงการเป๊ปหรือไม่ก็โครงการเข้าซื้อก็คือโครงการ APP นะครับหรือผมใช้ว่า TLTRO ก็คือใช้ควบคู่กันนะครับก็ทำให้อาจจะมีสภาพเศรษฐกิจฟื้นตัวแค่นี้อันนี้คือพูดถึงในเชิงตอนช็อตแรกๆแล้วก็พูดในส่วนของเอกสารที่เคยให้มาแล้วก็พูดถึงในฝั่งของดัชนี GDP ว่าพอได้ใช้โครงการนี้แล้วดัชนี GDP เป็นที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับคุณป้าแกก็ออกมาหรือพูดออกมาตามเอกสารแล้วก็ส่งผลทำให้สกุลเงินยูโรมีการปรับตัวแข็งค่านะครับเรามาแวบกันดูก่อนในส่วนของสกุลเงินยูโรที่มีการปรับตัวแข็งค่านะครับก็แน่นอนว่าในฝั่งของไม่มีการขยายเงินเฟ้ออย่างที่1และอย่างที่2ครับโครงการนี้ยังคงใช้งานได้ก็ทำให้สภาพเศรษฐกิจดีและจะมอนิเตอร์ดูทุกๆเดือนอันนี้คือเท่าที่จำได้นะครับก็ช็อตนี้แท่งนี้ฉะนั้นในฝั่งของคุณป้าก็เพิ่มผมใช้คำว่าในฝั่งของ ECB ได้มีการเพิ่มการเข้าซื้อสินทรัพย์จำนวน120,000 ล้านยูโรอีกครั้งนะครับจากทั้งหมด20,000 ล้านยูโรนะครับก็ขยายอีกฉะนั้นความที่มีการขยายหรือความที่มีการเพิ่มเข้าซื้อนะครับเพิ่มเงินเข้าซื้อหรืออัดฉีดเม็ดเงินนะครับก็ส่งผลทำให้สกุลเงินไม่ได้ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นฟิวเจอร์มีการขยับขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวก็เงินเฟ้อใช่ไหมมีโอกาสมีเงินเฟ้อมากขึ้นก็ทองคำมีการขยับขึ้นครับในส่วนของการขยับตัวขึ้นของดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ใช้คำว่าสกุลเงินยูโรก็กดดันดอลลาร์ด้วยก็มีการปรับตัวลงครับแล้วเห็นได้ชัดว่ามีการเข้าซื้อนะครับมีการเข้าซื้อหุ้นโดยการเทขายพันธบัตรนะอันนี้คือชัดเจนความสัมพันธ์มันชัดเจนนะครับ
มีความเทขายพันธบัตร US 10 วันก็ขยับขึ้นนะครับส่งผลทำให้อะไรทองคำมีการขยับขึ้นด้วยอันนี้คือ1ปัจจัยหลักนะครับส่วนของสกุลเงินยูโรก็เป็นการกดดันดอลลาร์ให้มีการปรับตัวอ่อนค่าลงถูกไหมซึ่งพอดอลลาร์อ่อนค่าลงปั๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับสกุลเงินออนมีการปรับตัวแข็งค่านะครับสกุลเงินออนมีการปรับตัวแข็งค่านะครับนี่ครับออสเอนะครับปรับตัวแข็งค่าปรับตัวตอนนี้ก็คือช็อตนี้ทิ้งไปเลยนะครับแต่สกุลเงินยูโรอาจจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับช็อตนี้สกุลเงินออสแข็งค่า EA เนี่ยแข็งเจอแข็งก็คือไม่ไปไหนถูกไหมนะครับไม่ไปไหนถูกไหมในส่วนของ GA ก็เรียบร้อยครับรูดเดี๋ยวในฝั่งสกุลเงินปอนด์ผมจะแวะอีกเรื่องโอ้สำคัญนะครับ A แข็งค่า N ไม่ต้องพูดถึงครับนี่เห็นไหมชัดเจนนะครับความสัมพันธ์ชัดเจนมากถ้าใครจดแล้วก็ใครจำได้คือผมจะทำการ buy NU อะไรก็ว่าไปก็ขึ้นครับแข็งค่าครับ N cat นี่แข็งค่าบ้างเล็กน้อยและ cat มีการปรับตัวแข็งค่าก็มีการย่อตัว GN ก็ลงครับแน่นอนสกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับ EN ขึ้นแน่นอนนะครับ EN ขึ้นแน่นอนเพราะสกุลเงินยูโรเป็นหลักนะครับสกุลเงินยูโรเป็นหลักส่วน AN ก็ขยับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับในฝั่งของสกุลเงินอื่นที่มีผลกระทบเยนมีไหมเราไปดูกันก่อนนะครับเยนมีไหมก็มีนิดหน่อยนี่นะครับแคทฟรังสวิสมีแคทมีแคทเจแคทเยน EJ มีนิดหน่อยครับมีบางคู่เงินเช่น NJ มีบางคู่เงินเช่น AJ ขึ้นนะครับ NJ อยู่ข้างหลังผมก็ขึ้น NJ นะครับในส่วนของ EJ ก็ขึ้นเนื่องจากนิเคอิมีการขยับตัวขึ้นนะครับส่งผลทำให้เยนมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะจ๊ะในส่วนของสกุลเงินฟรังสวิสมีผลไหมเดี๋ยวผมอันนี้คือด้นสดเลยนะครับด้นสดเลยมีผลไหมก็ฟรังสวิสเยนก็มีบ้างครับฟรังสวิสก็มีบ้างเพราะตลาดหุ้นสวิตเซอร์แลนด์ฟิวเจอร์มีการขยับตัวขึ้นนะครับส่วน G ฟรังสวิสไม่ต้องพูดถึงสกุลเงินปอนด์กดดันยาวในส่วนของยูโรมีแค่ผ่านไปแล้ว N ผ่านไปแล้ว G ผ่านไปแล้ว CAT นะครับส่วนของสกุลเงิน CAT ก็ยังคงพักตัวนะครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวอ่อนแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยแต่ผมใช้คำว่าพักตัวครับสกุลเงิน CAT ไม่แนะนำให้ใช้ฝั่งตรงห้ามของ CAT เช่น A CAT ให้ไปดูที่ A นะครับ G CAT ไปดูที่ G แล้วกันแค่นั้นเองครับส่วน CAT ฟรังสวิสก็มีการปรับตัวย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ CAT นี่คือออกขวาที่เหลือครับใครเทรดปอนด์ครับพิมพ์ G มาครับทองไม่ต้องพูดถึง NU อาจจะมีการปรับตัวผันผวนครับถ้าดอลลาร์อ่อนค่า NU จะขึ้นต่อแต่ถ้าดอลลาร์พักตัวช่วงนี้ NU จะพักตัวละนะครับ NU นะครับในฝั่งของสกุลเงินปอนด์โอ้โหแล้วค่ำคืนนี้หรือใช้คำว่าในวันนี้ติดตาม Twitter ผมให้ดีๆครับเพราะทั้งคืนมาแน่ๆซึ่งผมใช้คำว่าจำได้ไหมทุกวันที่ผมได้มีการบอกทุกวันสำหรับผมยังเด่นหน้าเซลล์ทำไมมันมีโอกาส ND หรือ No Deal สูงมากใครเข้าใจเขา No Deal พิมพ์ก็ว่าเข้าใจมานะครับสูงมากผมก็เลยบอกว่าขึ้นลอง S ดูหรือขึ้นลองเซลล์ดูขึ้นลองเซลล์ดูดักเซลล์ครับมันขึ้นใช่ไหมดักเซลล์ครับเรียบร้อยแล้วการเจรจาถ้าไม่จบจริงๆหรือถ้าภายใน 2-3 วันนี้จะมีการดีเบตถึงใช้คำว่า internal market bill นะครับผมคาดว่าถ้าออกมาในมุมมองเชิงลบอีกปอนรูดต่อครับใครเทรดเซลล์ G ยกมือใครเทรดเซลล์ G ยกมือเพราะยังไงไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดนอกจากว่าจะเล่นแร่แปรธาตุบอกว่าเฮ้ยเอาละอะไรอย่างงี้เล่นแร่แปรธาตุเช่นว่าเฮ้ยโอเคเจรจาออกมาดีละอะไรเงี้ยแต่ผมว่าไม่น่ารอดเท่าที่สังเกตราคานะครับเท่าที่สังเกตราคาเนี่ยฝั่งของสกุลเงินปอนด์เนี่ยไหลลงมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาครับไหลเลยผมลองครับผมลองไปดูในฝั่งของ GU เนี่ยผมว่ามันหลุดหมดแล้วอะแกนโลกจะมาไหมผมว่าจะอาจจะไปที่เหวไม่ถึงแกนโลกนี่คือในช่วง Brexit ในช่วงของโควิดถูกไหมผมว่าอาจจะไปที่เหวเนี่ยอาจจะลงมาเรื่อยๆเพราะการเจรจา Brexit เพราะว่าเขาต้องการให้จบ15แล้วรู้เหมือนว่าในฝั่งของ internal bill เนี่ย internal bill นี่คืออะไรเดี๋ยวผมจะให้ความผมใช้คำว่าผมจะนำมาอธิบายอีกทีนึงฝั่งของ internal bill เนี่ยรู้สึกว่าในฝั่งของคุณลุงบริจสันจะนำเข้าไปสู่ในสภาเพื่อโหวตครับเพื่อโหวตร่างกฎหมายนี้ถ้าโหวตร่างกฎหมายนี้ได้แล้วผ่านผมว่ารูดลงต่อสำคัญมากครับผ
ผมว่ามีโอกาสที่สกุลเงินปอนด์ถ้า no deal เนี่ยทองอาจจะขึ้น no deal ทองอาจจะขึ้นเพราะ1ถ้าเกิด no deal แล้วอังกฤษหรือรัฐบาลหรือธนาคารกลางอังกฤษจำเป็นจะต้องทำอะไรครับจำเป็นจะต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศตัวเองอีกครั้งฉะนั้นถ้ายิ่งมีการอัดฉีดเม็ดเงินทองจะเป็นยังไงบายบายฉันจะพาเธอลอยแน่นอนฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นครับว่าในฝั่งของอังกฤษจะเจรจาผ่านไหมแต่ผมยังให้น้ำหนัก no deal เพราะว่ารู้สึกว่าเขาบอกว่า15ตุลาเนาะ15ตุลาครับ15ตุลานี่คือสำคัญมาก15ตุลาอันนี้พูดถึง G นะครับฉะนั้นสกุลเงินต่างๆตอนนี้เน้นย้ำไปที่สกุลเงินดอลลาร์ก่อนตอนนี้ดอลลาร์มีการยกตัวขึ้นบ้างแล้วหรือมีการขยับตัวขึ้นผมใช้คำว่ายกตัวขึ้นนะครับย่อตัวลงหมายถึงขยับลงยกตัวขึ้นหมายถึงขยับขึ้นนะครับยกคือขึ้นเข้าใจตรงกันนะยกเนี่ยคือยกคือมีการขยับตัวขึ้นแล้วนี่ยกตัวขึ้นแล้วเล็กน้อยนะครับส่งผลกดดันให้มีการขยับตัวอ่อนค่าลงของสกุลเงินออสกับนิวบ้างเล็กน้อยนะครับใช้คำนี้ส่งผลให้กับออสกับนิวบ้างเล็กน้อยในคำนี้ฉะนั้นในฝั่งของสิ่งที่ผมยังให้น้ำหนักในฝั่งของทิศทางทองคำในวันนี้อาจจะมีการพักตัวแล้วเพราะว่าตอนเช้านิ่งมากไหลขึ้นไหลลงแต่ก็หลายเหรียญอยู่แต่มีการขยับขึ้นทีนึง50-60เหรียญนะครับผมคิดว่าน่าจะพักตัวละแนวต้านแรกให้ไปถึงแล้วยังเปิด965นิดเดียวครับยังไม่ถึงนี่663อยู่รอดูว่าจะมีการย่อตัวลงไหมเห็นไหมดอลลาร์มีการขยับขึ้นทองคำเริ่มย่อแล้วครับอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับฉะนั้นผมคิดว่าแนะนำทำกำไรกันบ้างถ้าใครขาบายนะครับใครขาบายทำกำไรกันแต่ว่าขึ้นไหมตอนนี้ต้องดูว่าโหยเป็นหวัดละตอนนี้ต้องดูว่าในฝั่งของสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้าก็คือจะมีอยู่2วันไม่ใช่สัปดาห์หน้าวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ Core CPI Core CPI คืออะไรไปอ่านในหนังสือเล่มดำหน้า62เป็นต้นไปนะครับ Core CPI คืออะไรแล้วส่งผลอะไรซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในการส่งผลไหมต้องไปดูว่าถ้าเกิด Core CPI สูงขึ้นทองคำจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือต้องรอดูอีกทีนึงเพราะผมจะแปลในฝั่งของเอกสารชุดนั้นแปลในฝั่งของบทสัมภาษณ์แล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาเหลากันในงานซูมใครพร้อมที่จะเข้าบ้างยกมือนะครับงานซูมคืองานอะไรก็ธรรมดาครับเป็นในฝั่งของจัดโดย FBS นะครับก็ส่วนตัวผมเองก็เป็นงานซูมทุกวันศุกร์นะครับผมจะมาเหลาเพราะทุกวันศุกร์เนี่ยจะเป็นเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะครับก็เข้าไปที่ศึกษาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไปที่สัมมนาผ่านเว็บและก็ไปที่สมัครลงทะเบียนงานซูมในพรุ่งนี้ในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาก็เหลาในงานซูมผมจะบอกก่อนว่าในฝั่งของการสัมภาษณ์ของคุณลุงนะครับการสัมภาษณ์ของคุณลุงที่สัมภาษณ์ไปเมื่อวานก่อนจะมานั่งแปลและแกะดูแล้วเราจะมาเหลากันว่าเฮ้ยเป็นอะไรยังไงเพื่ออะไรครับเพื่อจะไปดูว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นทองจะไปทางไหนโดยธรรมชาติเงินเฟ้อขึ้นถ้าเงินเฟ้อขึ้นทองจะลงธรรมชาติถ้าเงินเฟ้อลงทองจะขึ้นเงินเฟ้อขึ้นทองลงนะครับผมจะเขียนตรงนี้ก่อนถ้าเงินเฟ้อขึ้นทองจะลงถ้าเงินเฟ้อลงทองจะขึ้นนะครับธรรมชาติถ้าไม่มีโควิดนะแต่ต้องรอไปย้อนดูว่าหลังจากที่มีการเพิ่มเงินเฟ้อขึ้นทองจะขึ้นไหมแน่เงินเฟ้อลงทองจะลงไหมนี่คือความสำคัญมากๆนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับใครอยากฟังบ้างครับในงานซูมวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะมีการประกาศคืองานซูมจะออกมาประมาณ 18:00 ถึง 19:00 ถูกไหมแต่ว่าการประกาศตัวเลข Core CPI จะอยู่ที่ 19:30 ครับจะไปถึงในรายการพอดีใครอยากฟังพิมพ์อยากฟังมานะครับอันนี้คือในฝั่งของดัชนีราคาผู้บริโภคและดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับฉะนั้นท่านไหนที่เอาไปอ่านก็ไปอ่านดูเรื่องนี้นะครับหนังสือเล่มเท่าไหร่ครับหนังสือเล่มดำไม่มีขายแล้วนะครับมีขายที่หนังสือเล่มแดงนะครับหนังสือเล่มแดงก็อินบ็อกซ์มานะครับอยู่ที่289 บาทนะครับขายอยู่เพราะช่วยกันอุ้มหน่อยหนังสือภาคแยกจะมีกำหนดแล้วนะครับ
ภาคแยกจะมีกำหนดแล้วกำหนดภาคแยกก็คือภาคทองคำปลายปีอีกไม่กี่เดือนเองตอนนี้ตุลาแล้วเพราะผมอยากจะรู้ว่าในฝั่งของการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาใครจะได้แล้ววันนั้นแหละผมจะออกเล่มทองคำว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีคนใหม่ใครได้ผมจะออกหนังสือเล่มทองคำทันทีใครอยากอ่านพิมพ์อยากอ่านมั้ยนะครับแน่นอนว่าหนังสือเล่มทองคำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยจะมีทั้งทิปมีทั้งทิปมีทั้ง real yield มีทั้งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก็คือเน้นทองคำเพียวๆแล้วก็สินทรัพย์ประกันความเสี่ยงอันนี้ด้วยนำเข้าไปโดยละเอียดด้วยนะครับโดยละเอียดด้วยเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็มีเพียงแค่วิธีการถูกไหมวิธีการตั้งค่าสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงเป็นอย่างไรแบบไหนอันนี้คือหนังสือเล่มนี้ฉะนั้นภาคแยกก็ต้องมีหนังสือเล่มนี้ด้วยเพราะจะได้รู้ว่าวิธีการตั้งค่าคืออะไรติดตั้งยังไงผมจะไม่พูดถึงการตั้งค่าเหมือนหนังสือเล่มนี้ผมก็ได้พูดถึงการเทรดนู่นนี่นั่นไม่ได้พูดถึงเลยครับเพียงแต่ว่าผมพูดถึงปัจจัยพื้นฐานสำคัญถ้าถามว่าใครที่ได้หนังสือเล่มนำไปมีประโยชน์ไหมนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญเลยสามารถใช้ได้หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของหุ้นเรื่องของอะไรเป็นนโยบายหรือเป็นเศรษฐกิจของระดับมหาภาคนะครับแต่ในส่วนของเล่มนี้เป็นเล่มที่เรียกได้ว่านำมาปฏิบัติทรงของกราฟเป็นยังไงทรงขาขึ้นเนี่ยผมที่เรากล่าวไว้แล้วว่าทรงขาขึ้นของทองมาแล้วนะครับทรงขาขึ้นของทองมาแล้วนะแล้วก็ในฝั่งของทรงต่างๆนะครับก็หนังสือเล่มนี้ใช้ได้แน่ๆนะครับสัปดาห์หน้ามีการเคลื่อนไหวเรือดำน้ำเกาหลีต้องกังวลไหมครับต้องรอดูก่อนครับแหมเอาสักอย่างนั้นเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับท่านไหนที่ต้องการสนใจสั่งหนังสือก็อินบ็อกซ์หลังไมค์ได้ที่เพจนี้นะจ๊ะนี่นะครับนี่เพจ FOREXMONDAY นะครับก็หลังไมค์ไปได้วันนี้ผมจะทำการตอบทุกท่านไม่ต้องกลัวได้หนังสือแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงได้หนังสือแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับก็จะนำมาเหลาทุกๆวันศุกร์นะครับว่ากันไปเพราะว่าในฝั่งของหนังสือทองคำคือผมอยากจะให้ทุกท่านแบบว่าไม่ต้องถามเข้าใจป่ะเรียลยิวเป็นยังไงทิปคือยังไงเวลามันเที่ยวมันขึ้นแล้วยังไงเวลาที่มันลงเป็นยังไงนะครับทิปแล้วจะเกี่ยวข้องกับทองคำเป็นยังไงบ้างนะครับก็ว่ากันไปก็สามารถหลังไมค์ได้นะครับอันนี้คือพูดถึงเล่มแดงก่อนฉะนั้นสรุปในฝั่งของทิศทางทองคำวันนี้ผมยังเดาว่าถ้าไม่มีอะไรขัดสกุลเงินยูโรกดดันดอลลาร์ขึ้นสกุลเงินยูโรขึ้นกดดันดอลลาร์ให้มีการปรับตัวอ่อนค่าดังนั้นทองคำอาจจะมีการขยับตัวขึ้นต่อนะครับอันนี้คือ1ประเด็นที่2ในฝั่งของตลาดหุ้นถ้ามีการขยับขึ้นเรื่อยๆทองคำจะกลายเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงทองคำจะเป็นการเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงที่มีการขยับตัวขึ้นหรือเรียกว่าเสี่ยงเงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อย้ำถ้าเงินเฟ้อตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลงครับนี่คือผมทวนก่อนนะถ้ามีโอกาสเงินเฟ้อมากขึ้นหรือเรียกว่าถ้าอัดฉีดเป็นเงินมากขึ้นมีโอกาสขึ้นหรือลงสำหรับอะไรครับสำหรับตลาดหุ้นมีโอกาสขึ้นหรือลงนะครับโอนเงินแล้วรอตอบครับยินดีครับใจเย็นจานครับจะอะไรจะมาหยุดทองครับวัคซีนครับแต่วัคซีนนี่รู้สึกว่าผมว่าการทดลองเฟส 3น่าจะลำบากนิดนึงดูเพราะว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยรู้สึกว่าจะประสบปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ถึงแม้ว่าจะมีการผมใช้คำว่าถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มทดลองใหม่ในสัปดาห์หน้าก็ตามผมคิดว่าเริ่มเจอปัญหาฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อมากขึ้นตลาดหุ้นขึ้นถูกไหมเพราะว่าเงินจะถาโถมเข้าที่ตลาดหุ้นถูกไหมแล้วไงเงินเฟ้อมากขึ้นดอลลาร์ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าแล้วไงทองคำเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงเพราะเสี่ยงอะไรครับเสี่ยงเงินเฟ้อขึ้นและก็หมายความว่าทองคำต้องขึ้นเพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ประกันเงินเฟ้อชัดเจนนะครับอันนี้คือเป็นความรู้ที่ทุกคนจะต้องรู้ว่าเพราะ1คุณจะเทรดทองไม่รู้จักเงินเฟ้อเงินฝืดเลยรู้แต่เทคนิคอย่างเดียวสาธุผมบอกไว้เลยครับนั่นนี่ผลจริงตายมีแต่ตายกับตายไม่รู้ถึงเรื่องดอกเบี้ยเลยไม่รู้ถึงเรื่อง ECB เลยไม่รู้ถึงเรื่องว่าเฮ้ยทำไมตลาดหุ้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยดีแล้วเห็นปะดีแล้วเห็นไหมมีการเปิดตลาดแล้วเนาะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ถ้าเกิดมีการอัดฉีดเม็ดเงินจะไปไหนถ้าเม็ดเงินไม่เข้าเมนสตรีทก็เข้าวอลสตรีทก่อนถูกปะอันนี้คือลองไปศึกษาลองไปดูครับอันนี้เข้าใจผมอาจจะศึกษาในมุมมองทิศทางของผมเองเพราะว่า1ผมดูแต่กราฟแบบนี้นะครับแต่ว่าเศรษฐกิจภาคมหาภาคเนี่ยอันนี้ไป
ไปดูว่าหลายๆท่านหรือกูรูหลายๆท่านก็มีความรู้ความสามารถที่เขาอาจจะอธิบายได้มากแต่ผมเองเนี่ย1ตลาดหุ้นขึ้นทองขึ้นด้วยดอลลาร์ลงแล้วน้ำมันขึ้นเห็นไหมชัดเจนเอาแค่นี้ผมเอาแค่นี้เหมือนกันครับเหมือนกันเอาแค่นี้เพราะว่าเราจะชอบไปเรียนรู้เยอะๆกับตายอันนี้พูดจริงตายนะครับตายอย่างเดียวตายอย่างเขียดก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเทรดกันเช่นเดียวกันทำไมสกุลเงินปอนด์อ่อนค่าครับมันมีแค่อย่างเดียวครับเรื่องเดียวก็คือฝั่งของ Brexit ถ้า Brexit ไม่จบยังไงก็ต้องนับส่งทหารแน่ๆเพราะว่าในฝั่งของ Brexit ก็คือส่งผลทำให้สกุลเงินปอนด์อ่อนค่าเฮ้ยจานทำไมสกุลเงินปอนด์อ่อนค่าเกี่ยวอะไรกับ Brexit ครับพี่ครับผมได้อธิบายไปแล้วว่าในฝั่งของ no deal หรือ deal เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรถูกไหมใครที่ได้ฟังในสัปดาห์ที่ผ่านมาใน 2-3 วันที่ผ่านมาในวันจันทร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะในวันจันทร์ที่ผ่านมามั้งใครได้ฟังเกี่ยวกับดีลกับ no deal ยกมือครับและพิมพ์คำว่าเข้าใจเพราะว่าแน่นอนถ้าฝั่งของ no deal เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างยุโรปกับอังกฤษเยอะหนักหลายเรื่องนะครับหลายเรื่องทองคำไปแล้วนะครับฉะนั้นถ้าใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะครับเข้าใจเขาจานดัชนีความกังวลไหมครับมีครับหมายถึงว่าดัชนีความกังวลของวิกเหรอเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะน่าอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยรอลุ้นว่าจะขึ้นหรือลงผมคิดว่าลงว่ะเพราะว่ามีการเพิ่มเงินเฟ้ออีกแล้วของ ECB เดี๋ยวขอดูดัชนีความกังวลก่อนนะครับของทองคำนะดัชนีความกังวลของทองคำอยู่ที่เท่าไหร่มาอย่างอันนี้ช้าเว้ยเท่าไหร่21.22 ถูกต้องครับดัชนีความกังวลเริ่มลดลงหมายความว่าทองคำมีโอกาสขึ้นครับจำได้ไหมเมื่อวานที่ผมพูดไปแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่โดยธรรมชาติแล้วดัชนีความกังวลทำไมเนี่ยถ้าทองขึ้นมันต้องกังวลทองแพงสิไม่ใช่นะครับผมเดาว่าเนื่องด้วยในฝั่งของการอัดฉีดเม็ดเงินของ ECB ครับทำให้ดัชนีความกังวลลดลงเงินเฟ้อจะมานี่ถ้าเงินเฟ้อมาดัชนีความกังวลร่วงลงทองจะเป็นยังไงครับลองพิมพ์มาเด้อนี่เราต้องดูรอบด้านก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่เตือนผมว่าผมเพิ่งเห็นเนี่ยเมื่อวาน 22.33 22จุดคือ21กว่าขึ้น22วันนี้หลุดฉะนั้นหลังจากที่มี ECB ออกมาขยายเงินไม่ใช่ขยายเงินเฟ้อเพิ่มอัดฉีดเม็ดเงินเนี่ยดัชนีความกังวลเขาลงเลยครับนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับฉะนั้นสัปดาห์หน้ามี2วันเอาวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันทองคำเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ก่อนว่าเงินเฟ้อจะขนาดไหนแต่สัปดาห์หน้ามี2วันก็คือ1วันที่15เฮ้ย15เกี่ยวอะไรครับ15การประกาศ iPhone 12ครับต้องรอลุ้นว่าหุ้น Apple จะขึ้นไหมนะครับ iPhone 12ครับวันที่16ก็คือเฟดการประชุมเฟดสำคัญมากใครอยากให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องบ้างครับพิมพ์คำว่าเหล่ามาเด้อเพราะว่าผมว่าสำคัญก็เป็นตัวชี้ชะตาเพราะว่าเฟดจะมีการประชุมครั้งสุดท้ายก่อนหลังและจะไปประชุมอีกทีนึงก็คือหลังเลือกตั้งเลยครับครั้งสุดท้ายก็คือวัน16นี้ฉะนั้น ตัวใครตัวมันนะจ๊ะในฝั่งของสกุลออสมีการขยับตัวขึ้นเฮ้ยดอลลาร์อ่อนค่าเนาะออสก็มีการปรับตัวแข็งค่านะครับ AU นะครับออสยิงแรงออสนี่ต้องมีภายในละไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละเนาะออสมีภายในละผมย้ำว่าออสมีภายในละถ้าแท่งเดียวแรงๆนี่ไม่ใช่ละครับไม่ใช่ดอลลาร์ละเดี๋ยวขอดูนะไม่ใช่ละต้องมีภายในละอันนี้ผมต้องหาข่าวก่อนเด้อต้องมีภายในอันนี้เป็นปัจจัยภายในครับเป็นปัจจัยภายในละเป็นปัจจัยภายในแล้วครับชัดเจนมากเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าชอบแนวนี้หรือเหลาทุกทีที่มีเรื่องทุกวันนะครับถ้ามีเรื่องทุกวันที่มีเรื่องอยากให้เหลาชนนะครับก็คอมเมนต์มาด้วยว่าเฮ้ยรายการนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ให้ความรู้แบบไหนสกุลเงินแต่ละสกุลเงินมีการไหลยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับฉะนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงอันนี้บอกตรงนะไม่ได้มีทีมงานนะครับผมคลิกเองทำเองอยู่ตรงนี้เองหมดเลยนะครับอยู่ตรงไหนก็อย่างที่บอกครับทุกวันตื่นเช้ามาก็ไม่ได้บางวันที่ไม่มีธุระนะครับก็ตื่นมาก็นั่นน่ะส่วนมากผมจะมาบ่ายหรือเกือบเย็นๆเพราะว่ากราฟไม่ไหลเท่าไหร่
ตื่นมาก็มาตรงนี้เลยครับนี่กล้องอยู่ข้างหน้านี้เลยกล้องข้างหน้านี้เลยก็เหลากันปกติทุกวันนะครับก็ไม่มีผมเรียกว่าไม่มีทีมงานนะจ๊ะบอกไว้เลยไม่มีทีมงานนะครับไม่มีทีมงานเพื่อจะถ่ายทอดและแชร์อะไรหลายๆเรื่องเพื่อให้ทุกท่านทันกับเหตุการณ์ของโลกนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าเป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้จะแจกหนังสือเล่มดำนะครับยังไงขอทุกท่านพอร์ตฟ้าเหมือนเดิมกราบขอบคุณทุกท่านที่มานั่งฟังนั่งดูนะครับว่ากันไปฉะนั้นนะครับวันนี้ขอทุกท่านพอร์ตฟ้าซึ่งรายการนี้ไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับขี่ยังไงวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วทองคำเดี๋ยวหวยทองคำจะให้ไปในที่เทรดดิ้งวิวนะครับแล้วก็ติดตามได้ที่ Twitter นะจ๊ะที่แน่ๆน่าจะไปเรื่อยๆสกุลเงินยูโรไปเรื่อยๆแล้วครับกดดันดอลลาร์อ่อนค่าออสก็ขึ้นเรื่อยๆแต่ออสเนี่ยน่าจะมีปัญหาเพราะถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องกับดอลลาร์เอ็นต้องขึ้นด้วยแต่เอ็นไม่ขึ้นย้ำตอนนี้เอ็นไม่ขึ้นเอ็นไม่ได้มีการแข่งขันตามทิศทางของออสฉะนั้นออสตอนนี้มีปัจจัยภายในแน่นอนลองไปติดตามที่ Twitter นะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วเจอกัน